น้องเกลเมื่อยไหมลูกไม่เมื่อยไปเดินถ้าไม่เมื่อยก็เดินไปกวางอยู่ไหนครับวันนี้กวางอยู่ไหนบอกเพื่อนๆดิอยู่ที่สวนสัตว์ไปเดินข้างในกันไปพาน้องเดินออกหน้าไปเลยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไรกวางกวางดาวไม่ใช่เหรอกวางดาวนี่นะไม่ใช่งัวลูกนี่อันนี้มีเก้งด้วยเนี่ยเก้งมีเก้งโอ้มันอยู่นู่นไปเดี๋ยวกลับมาค่อยมาดูมันลิงมันไล่กันอยู่ตรงนู้นนะลิงมันเล่นกันไม่ใช่เหรอก็ใช่ไงเห็นอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยน่าพามันมาเดินเหม็นขี้ลิงเนี่ยด้วยโอเคดีแบบนะมาเร็วต้องมาอ้วนแบบนี้ไม่น่าก็กินเดี๋ยวมันจะอ้วกเดี๋ยวมันจะขี้แตกนู่นเต็มเลยนู่นกวางมันขึ้นไปทำไมบนหน้าผาเต็มเลยข้างบนนู่นอันนี้เนื้อทรายแล้วตัวอยู่ไหนเดินขึ้นไปเลยละองค์ละมั่งนู่นมีอูฐด้วยเห็นไหมนู่นพี่กวางเห็นอูฐไหมน่ะนู่นนอนอยู่นู่นอูฐนอนอยู่นู่นร้องมันมีอะไรนู่นมีคอมด้วยคอมมันไม่มีจระเข้ไม่มีหรอกมาดูมันมีเต่าด้วยในน้ำเห็นไหมน่ะดูเต่าเห็นหัวเต่าไหมโอ้เต่าเยอะเลยนู่นเต่าเต็มเลยนู่นอู้เต่าตัวใหญ่มันก็มีมันลงไปแล้วเต่าเยอะเลยว่าแต่ว่าห้วยห้ามหาเชจันมหัศจรรย์แค่ไหนจันมากเลยเก่งมากมาเร็วปล่อยมันไปลิงมันเป็นเพื่อนของมันน้องเกลเมื่อยไหมลูกไม่เมื่อยไปเดินถ้าไม่เมื่อยก็เดินไปเจ้าลิงกินกล้วยเหรอเจ้าลิงกินกล้วย
ไปแค่นั้นไปเลย พี่บอกแล้วมันคือนกอินทรี ไป บนบนจะจอด จะเดินไปเดี๋ยวลงไปข้างล่างด้วย ดิ้งดิ้งตัวเห็นไหม เห็นจะเดินไป มันยังหาบ้านของมันอยู่ สุนัขจิ้งจอกนู่นนอนอยู่ข้างในนู่นนี่เต่าพี่กวางเต่า การเดินมาเร็ว สวย ๆไหน อย่าวิ่ง อยู่นั้นก็มันจะวิ่งใส่มัน นกกระจอกเทศมาดู ทางนี้เกล มาดูนกกระจอกเทศเนี่ยโอ้ดูมันเยี่ยว ใกล้ใกล้มันเยี่ยใส่หน้ามันอะ พี่โคตร อันนี้มีเม่นด้วย เม่นไปไหนละโอ้นู่นเม่นตัวใหญ่อยู่ข้างในนู่น แม่เหมือนกับโซนิกเลย ต่อ ทำไมแม่มันโดนจับเข้าไปในโซนิกแฮะ อันนี้เต่านา เป็นไรบ้าง เต่านาเต่าเหลืองเนี่ย เข้าไปในสัตว์ของ เต่านาเต่านาไหนเต่าอยู่ไหนครับ ดูตรงนั้น นี่ใกล้ๆกับพี่กวางเนี่ยก็มีนี่เจ้านกกระจอกเทศโอ้โหดูขามัน ไปได้แล้วนี่ก็ดูเต่าตัวใหญ่ โอ้โห ใหญ่ เต่ากินกล้วยเรามาถึงนี่นกเงือกเลยกบหรือนกเงือกนกยุงพี่กวางไม่กลัวเลยเนี่ยพี่กวางเห็นเสือไหมนะเจ้าเสือดาวเจ้าเสือดาวมันกินน้ำเสือดาวมันนั่งกินน้ำเห็นไหม เสือรามันชอบกินเนื้อเสือราแม่ ไปแล้วหนึ่งเดินมาแล้วหนึ่ง มันไม่กินลูกเสือดำมันไม่กินกล้วยไปเอาไปข้างล่างหน่อย มันท้องเลยจ้ะไม่ใช่ตัวผู้ มันมีตัวผู้ ไก่ฟ้าพญาลอ ได้แล้ว มีไก่แจ้ด้วย ครับอยู่ ดูมะละกอดูแม่จะขโมยมะละกอ ขโมยนั่นมันเจ้าของน้องนะของเจ้ากล้วย แม่จะเอาให้แม่เอาไหม ไปหยิบเองแม่ไอตัวนั้น หมีขอลูก มันขอทานมันไม่ใช่ขอทานมันชื่อมันเฉยๆใส่ขึ้นเลยใส่ขึ้นเลยไม่มีที่เอาให้ ดันเข้าไป ดันเข้าไป เดินเข้าไป
ช่ โอ้ผมมาให้เนี่ย อ้าวหล่นแล้ว กินไม่ได้ลูกไม่มีที่ส่องหลอดไม่ต้องให้มันละ ไม่ได้ เอาไปให้ลิงนะ ว่าไม่ไม่ เสือลายเมฆนี่ข้างในเสือไฟ เห็นไหมแมว มาดูแมวหน่อยแมวดาวเมียวมันร้องเมียวเมียวว่าแมวดาวเนี่ย อ่ะ ครับ เขาจะต้องหาสเต็ก สเต็กอะไรลูก เล็ก เขาเรียกว่าสเน็ก เขาจะต้องหาสเต็กตัวหากันนะ แม่นั่งกินช้าหน่อยมีหญ้าด้วยนะ ย่าเขาเอาให้อะไรวะ เอาวางก่อนลูกวางก่อน ไม่ได้แล้ว เอาวางลง พ่อผมเจอเสือ ไปดูดิไปไปดูเสือไป เสือ รอน้องก่อนสิเอาเดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้น้องก่อนน้องเกลจะถ่ายรูป ตัวนึงมันเข้าบ้าน นี่น้องเกลอยากจะดู นี่ออกมาแล้ว หน้ามันน่ารักตรงนี้ใส่มันไม่น่ารักโอ้ย บอกว่า ไม่มีนู่นไงมีแต่รูปปั้นมันไงเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกัน ให้ดิงมั่ง โอเค ให้ลิงมั่งไปให้ลิงแล้วก็กลับบ้านนะครับ ให้ดิงหมดตะกร้าเลย ไปดิจูงแขนน้องไปจะไปดึงเสื้อน้อง มากันมาให้ดิงถึงน้อง นี่หอยทาก หอยทากมันอยู่ในถังขยะ ใช่ไปเดินไป พ่อเลยเขาไปแข่งขาดพ่อเลยเขาไปแข่งขาด โอเค มันจะแซงหน้าเป็นผีวิ่งเข้าตุ๊กทุกที่กันเลยครับแต่เราหอยจ้าพ่ออย่าเอากล้วยนี้ไม่ให้ดิงอ่ะ มันกินไม่ได้ ได้นี่ขี่ได้ด้วยของมันจะเอาให้มันเอาให้มันผมไม่เลย เอาไม่ได้ก็ต้องยัดให้มันสิให้มันดึง ไว้งั้นแหละลูก มันโคตรตลกมากอ่ะอุ้ย เอา ได้มันก็ดีน้อยเอามาให้ผมมั่ง หมดแล้วลูกหมดแล้ว ดูมันพยายามดึงเอาลูกสามจับ เอาตรงตูดเข้าดี เอามาให้ผ ๆพอ ม พอมันดึงได้ไหมนะดู อุ้ยแม่ให้ผม แม่ช่วยหน่อยก่อน ผมไม่รักแม่แล้ว ดูมันนั่งเลย มันนั่งกล้วยมาดูมันนั่งบนกล้วยเลย มาดูมันนั่งบนกล้วยอะ เ
ดันให้มันสิดันเข้าไป ไม่ตลกดีเลย นั่นได้แล้ว ได้คนตัวแล้วก็ ไป